สวัสดีครับเด็กๆครับอีกโจทย์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะครับก็คือโจทย์ทศนิยมซ้ำครับเด็กๆนะครับอย่างเช่น0.88888ไปเรื่อยๆนะครับที่จุดๆนี่ไม่ได้หมายถึงหมดแล้วนะครับหมายถึงว่าเขียนต่อไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเกิดจะเขียนในรูปของ a ส่วน b เนี่ยนะครับ a จะมีค่าเท่าไหร่ b จะมีค่า a เด็กๆก็จะต้องไปนั่งเดานะครับจะทำให้เสียเวลามากนะครับครูใหม่ก็มีเคล็ดลับให้นะครับซึ่งก็เป็นเคล็ดลับที่สืบทอดกันมานานแล้วล่ะนะครับทำง่ายๆนะครับนะเราก็ให้นะเราก็ครูใหม่ก็กำหนดใหม่นะกำหนดให้ตัวนี้เท่ากับ a สมมตินะครับเท่ากับ a นะครับครูใหม่จะดึงข้อออกมาตัวหนึ่งนะครับครูใหม่ก็คูณ10เข้าไปกลายเป็นอะไรครับเมื่อเอาครูใหม่คูณ10a เข้าไปคูณเอา10คูณกับ a เข้าไปก็กลายเป็น10a ใช่ไหมเมื่อคูณ10การคูณทศนิยมเป็นไงครับเด็กๆเครื่องหมายจุดทศนิยมก็จะเลื่อนไปข้างหลัง1จุดใช่ไหมครับปุ้งกลายเป็นอะไรครับเด็กๆกลายเป็น8จุดโอ้เยอะไปใช่ไหมครับเอาแค่กี่จุดพอครับเด็กๆ3จุดก็พอแล้วหมายความว่าจะต่อไปเรื่อยๆไม่สิ้นสุดใช่ไหมครับเอาละทีนี้ครูใหม่ก็กำจัดไอ้ตัวที่ซ้ำๆนี่น่ารำคาญออกไปได้แล้วโดยการทำไมครับนำ 10a ไปลบ a ไงครับพอเราลบปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นครับ 10a ก็คือหมายถึงมี a อยู่10ตัวอันนี้มี a อยู่ตัวเดียวเมื่อครูใหม่เอา 10a ไปลบ a ได้เท่าไหร่ครับเท่าไหร่นะครับ 9a ใช่ไหมครับถูกต้องครับก็คือ 9a นะครับครูใหม่เอา 10a ไปลบ a แล้วก็ครูใหม่ก็ทำไมครับเอา8จุดไปลบกับ0.8ตัวข้างหลังนี้ทั้งหมดก็จะทำไมครับหักล้างกันไปใช่ไหมครับเหลือแค่8ไปลบ0ใช่ไหมครับก็เท่ากับ8 a ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับย้าย9ไปหารใช่ไหมครับ a ก็จะเท่ากับ8ส่วน9นี่ไงครับที่เราหากันมาเมื่อสักครู่เนี้ยนะครับนะได้แล้วว่าเป็น a เท่ากับ8ส่วน9นะครับ a เท่ากับ8ส่วน9ดังนั้น a ก็เท่ากับ8 b ก็เท่ากับ9ทีนี้อันนี้ยังง่ายๆอยู่ถ้าเป็น2หลักนะครับเด็กๆอย่างเช่นเรากำหนดใหม่นะครับโจทย์แข่งคงไม่ง่ายอย่างนี้นะใช่ไหมเด็กๆคิดว่างั้นใช่ไหมครับสมมติว่าเปลี่ยนใหม่เป็น0.67676767ไปเรื่อยๆจะเท่ากับอะไรก็ใช้เทคนิคเดิมครับเด็กๆก็ให้ a เท่ากับอะไรครับ 0.67 เนี่ยแต่คราวนี้เราจะออกมากี่ตัวครับจะให้หลุดออกมา2ตัวใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดครูใหม่คูณ10จะมีอะไรครับมี6กระเด็นออกมาตัวเดียวนะครับเราอยากให้ขยับปิ๊บเราก็ต้องคูณอะไรเข้าไปครับตรงนี้ถูกต้องครับต้องคูณ100เข้าไปใช่ไหมครับก็ครูใหม่ก็คูณ100เข้าไปที่ a ก็กลายเป็น 100a จะกลายเป็นอะไรครับ67.67676767ไปเรื่อยๆขั้นต่อไปทำไงครับเด็กๆก็เอา 100a ไปลบ a ใช่ไหมครับ 100a ไปลบ a ก็ได้เท่าไหร่ครับได้ 99a 99a ก็จะเท่ากับอะไรครับเราก็นำบรรทัดล่างไปลบบรรทัดบนใช่ไหมครับตัวนี้กับตัวนี้ก็จะหักล้างกันหมดไปใช่ไหมลบกันหมดไป67ไปลบ0ก็ได้67ดังนั้น a ก็จะเท่ากับอะไรครับ67ส่วน99เป็นไงครับนี่ก็เด็กๆก็ต้องลองไปฝึกฝนกันดูนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยนะครับถ้าเราเข้าใจในการที่จะนำตัวที่ซ้ำกันเนี่ยไปหักล้างกันให้หมดไปนะครับก็ฝึกฝนมากๆครับเด็กๆเราจะเก่งขึ้นครับขอบคุณครับ